นี่นะคะเคียจะแกงแกงปลาค่ะแกงปลานะคะแกงใบชะพูค่ะก็มีแกงปลานะคะใบชะพูค่ะพริกชี้ฟ้าตะไคร้น้ำปลาพัชไรเคียเองแล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสนะคะจะแกงกันเลยค่ะน้ำใส่กระทะเลยนะคะน้ำประมาณครึ่งลิตรพริกชี้ฟ้าแดง10เม็ดตะไคร้1ต้นค่ะใส่ลงไปเลยน้ำปลาพัชไรเคียเองค่ะ4ช้อนแกงผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะน้ำแกงเดือดแล้วนะคะแกงปลาค่ะใส่ลงไปเลยประมาณครึ่งกิโลสุกแล้วนะคะใบชะพูค่ะ20ใบใส่ลงไปเลยเพราะว่าปลูกเอาไว้มีอยู่แค่นี้แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแกงแก้มปลาใบชะพูค่ะนี่ค่ะหอมใบชะพูมากๆเลย